วันนี้เอาลอกหยดน้ำตัวใหม่จากแชมเปี้ยนสีใหม่นี่เลยได้สีเขียวลายทหารลายพรางนะคะเป็นลอกหยดน้ำตีเหอปอมมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะคะได้สองด้านลูกค้าสนใจแบบไหนเลือกได้เลยตัวนี้เป็นลอก5ลูกปืนรอบ7นะคะเอียร์เซเว่นความลื่นระดับนี้แต่เราสามารถปรับหน่วงได้มีระบบหน่วงให้นะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่ก็ใช้งานได้ง่ายๆโดยการตั้งหน่วงตรงนี้ก่อนลูกค้าถามว่าตั้งหน่วงยังไงนี่ยังวิ่งไม่หยุดเลยนะ5ลูกปืนแต่วิ่งได้ขนาดนี้ถ้าเราอยากให้ลื่นมากลื่นน้อยสามารถปรับได้ตรงนี้นะคะนี่ปรับเยอะขึ้นนี่คือเปิดเลยอันนี้ก็อาจจะทำให้เราตีเหยื่อแล้วฟู่ได้โดยฉะนั้นลูกค้าควรจะปรับเข้าไปให้มันเป็นความลื่นระดับกลางนะคะสำหรับมือใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งตีลื่นมากนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีปัญหาเรื่องสายฟู่กันลอกเบสก็ต้องปรับกันนิดนึงนี่ตัวนี้แนะนำเลยสำหรับคนเล่นเบสมือใหม่นี่มีระบบหน่วงแม่เหล็กให้ระบบหน่วงให้แขนแต่งรอบ7 5ลูกปืนสีสวยมากนี่ฝากไว้อีก1ตัวค่ะ